นี้นะคะทุกคนนี่ง่ายๆอยู่ดีๆฝนก็ตกลงมาเฉยเลย Good morning ค่ะวันนี้เราจะไปเที่ยวเรามากินข้าวเช้ากันดีกว่าวันนี้ข้าวเช้าก็จะเป็นง่ายๆนะคะทุกคนคือซีเรียลเทไว้แล้วตอนแรกมันดูเหมือนอาหารนกเลยก็เดี๋ยวใส่อันนี้ด้วยนะคะต้องพูดเงียบๆเพราะเพื่อนหลับอยู่เดี๋ยวใส่อันนี้ด้วยนะคะอันนี้ อันนี้เป็น very high in fiber นะคะมันน่าจะต้องดีแน่ๆก็กลับเข้ามากินข้าวในห้องนะคะเพราะว่าข้างนอกหนาวมากนั่งอยู่ข้างนอกไม่ไหวอันนี้ก็จะเป็นข้าวเช้าของเราละค่ะซีเรียลง่ายๆต้องออกไปซื้อของนะคะวันนี้แผนของเราก็คือจะไปเคมาร์ทนะคะไปซื้อของแล้วก็วันนี้เราจะไปพิกอัพเค้กให้เพื่อนนะคะเพราะว่าเรามีนัดกินข้าวกับเพื่อนค่ะตอนเที่ยงครึ่งใช่แล้วก็วันนี้ทำหลายอย่างอยู่เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องทำความสะอาดห้องด้วยทำความสะอาดห้องน้ำด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะงั้นเราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าวันนี้อากาศหนาวมากแล้วคือทำไมวันนี้ฝนต้องตกด้วยไม่เข้าใจเลยทุกคนแบบมันเศร้าเอาฟิตก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ง่ายๆอ้าว กระเป๋าผ้านะคะทุกคนใช้เป็นกระเป๋าผ้าลายดอกไม้อันนี้น่ารักมากแล้วก็ใส่พัฟเฟอร์นะคะทุกคนใส่เสื้อสีเขียวข้างในตัวนั้นเพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดใส่สีเขียวอย่างเดียวไปน่าจะทนอากาศข้างนอกไม่ไหวนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเราไปขึ้นบัสกันค่ะโอเคค่ะเดินออกจากบ้านกันคิดว่าทันบัสไหม ถ้าไม่ทันก็รออีก10 นาทีนะคะทุกคนซึ่งไม่เป็นไรเกือบตกบัสตอนนี้เราก็มาถึงเคมาร์ทแล้วนะคะทุกคนเราจะไปซื้อที่ตีมัทฉะกันที่เป็นแบบว่าที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่มันเป็นโฟมอะที่มันกดแล้วตื้อแล้วมันจะตีเป็นโฟมให้แล้วตอนนี้คือฝนลงเม็ดแล้วโอ้ my god อากาศหนาวมากโอเคเราไปข้างในกันนี่มันคืออันนี้ที่เราอยากได้ที่เอาไปตีโฟมมัทฉะเพราะว่าตอนที่ไปเที่ยวที่ไคเชิร์ตแล้วก็ไปกินมัทฉะโฟมมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากกินอีกก็เลยได้มาจัดค่ะอันนี้เดี๋ยวลองไปใช้ดูว่าดีไหมแต่ว่าเหมือนเขาน่าจะไม่มีถ่านให้นะคะเดี๋ยวเราต้องไปหาดูว่ามีขายไหมได้แล้ว1 อันทุกคนเราเจอหนังสือที่เราอยากได้มาเป็นที่แบบว่าทำขนมแล้วคือเราดูในเว็บไซต์ออสเตรเลียแล้วมันก็มาโผล่ที่เคมาร์ทนิวซีแลนด์ทุกคนต้องซื้อแล้วต้องตามค่ะโอเค let's go กลับบ้านกับเรานะน้องและอันนี้ก็คือสิ่งต่อไปที่เราจะซื้อนะคะก็คือที่ชั่งน้ำหนักนั่นเองเพราะว่าไม่มีชั่งน้ำหนักที่บ้านเลยก็เลยเอาอันหนึ่งค่ะ$13โอเคอยู่ปะกลับบ้านกับเราเรามาเอาเค้กให้เพื่อนนะคะนี่ร้านนี้ชีสเค้กช็อปร้านนี้เลยมาเอาเค้กให้เพื่อนเปิดไหมออกเข้าทางนี้นี่
จะมีหลายอย่างก็มีอันเสียงรถเราได้เค้กมาแล้วนะคะนี่แต่ว่าเราซื้อเป็นแบบฮาล์ฟชิ้นเพราะว่าเราไปกินแค่3คนเพื่อนบอกว่าไม่ต้องเอาชิ้นเต็มแล้วก็เลยซื้อเป็นแบบแค่ครึ่งชิ้นมาหน้าตาน้องอาจจะแบบแปลกๆหน่อยแต่ว่าได้อยู่ค่ะทุกคนให้ดูกลัวหกอ่ะหน้าตามันแบบมันดูเหมือนแบบของเหลือเลยแต่ไม่ใช่นะทุกคนเราเพิ่งไปพิกอัพมาก็คือเดี๋ยวรอบัตรแล้วก็จะไปเจอเพื่อนแล้วค่ะYeah, her birthday. Oh, look at her nail. So pretty. Oh my god, I really love it. So in the Saturday we three will work together, right? Yeah, Saturday we work together. We've never worked like together. Yeah. Oh, they'll be. So many people. Thank you. No worry. Thank you guys. No worry. So nice. Oh my god. Oh, I'm sorry guys. No worry. No worry. It's your cake. So. I'm very bad at cutting a cake. Oh, okay, there you go. Yeah. Cheesecake. I love cheesecake. It's very good. You know, when I eat the dishes just that, I already feel I'm the most happiness person in the world. But now I feel again. Ah. This is a food happy food dance. Yeah. Milk tea? Are we going to have a milk tea? Yeah. We have any kind of tea. Here you go. You guys can walk in. Oh, this one. Yeah, this one. I never. Same. Oh, there you go. Good job, Car. Nice. So sweet. Don't worry, don't worry. Wanna try? Oh, But I just use soy milk because I'm soy milk. Are you like this? Hey. So the difference. I'm like, It's okay. Sometimes it's awkward. maybe I'm not used to like being in front of. Your second game. Here you are, collector. Oh, I can see you. Yeah, you can see you. wait a minute. Who are you? Okay, I will say. So no taking video for this game. กลับบ้านกันค่ะ อยู่ดีๆฝนก็ตกลงมาเฉยเลย
ดีนะเอาร่มมาไม่เปียก สนุกมากวันนี้ไปเล่นกับเพื่อนคือสนุกมากเดี๋ยวเราก็จะกลับไปทำงานบ้านของเรากันนะคะทุกคนนู่นฝนตกถึงบ้านแล้วค่ะได้ชิคพีมาด้วยค่ะนี่ได้ชิคพีแล้วก็ได้ซอสอันนี้เอาเป็นแบบว่าอันเล็กๆเพราะว่าเราจะเอามาล้างผักแล้วก็ผลไม้กันเพราะว่าปกติเราจะใช้เป็นเกลือสีชมพูซึ่งมันเปลืองค่ะเราจะไม่ยอมนะคะแล้วก็ได้โทเมโดไม่ใช่โทเมโดมานะคะทุกคนแล้วก็เห็นเขาบอกว่าน้ำมะพร้าวอันนี้มันแบบว่า feel like a real coconut ก็เลยลองมานะคะทุกคนเพราะว่าที่นิวไม่มีน้ำมะพร้าวปกติเราจะกินอีกแบรนด์หนึ่งแต่ว่าอยากลองแบรนด์นี้เพราะว่าจะเอามาชงกับมัทฉะก็เลยอยากจะลองว่ามันจะอร่อยหรือไม่นะคะแล้วก็อยากกินซาวเวอร์โดมากอดใจไม่ไหวก็เลยไปซื้อมาค่ะมาอร่อยนะซาวเวอร์โดเราไม่สามารถทำเองได้นะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำก็เลยไปซื้อเขามากินนะคะอากาศหนาวมากตอนกลางคืนโอเคค่ะก็ถึงเวลาข้าวเย็นของเราแล้ววันนี้เรากินเยอะมากเรายังไม่ค่อยหิวแต่ว่าถ้าไม่กินตอนนี้เดี๋ยวมันจะหิวตอนกลางคืนนะคะวันนี้เราก็เลยจะทำเมนูง่ายๆก็คือสลัดแล้วก็ชิคพีจำได้ไหมที่เราซื้อมาอันนั้นเราจะมาทำข้าวแอร์ไฟเออร์มันอร่อยมากป่ะทำกับข้าวกันเย็นนี้โอเคค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องเอาน้องอันนี้ไปล้างน้ำก่อนนะจ๊ะเราก็จะไปรินน้ำก่อน เราได้ชิคพี
ทีมาแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้องเอาเข้าแอร์ไฟเออร์ไปเลยสัก10 นาทีโอเคป่ะดูมะเขือเทศที่ไปซื้อมาวันนี้สวยมากแบบรูปคือแบบกลมสวยเดี๋ยวเรารอผักแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็รอชิคพีให้สุกเรียบร้อยเราก็จะจัดจานกันได้แล้วเรียบร้อยชิคพีของเราสีสันน่ากินมากเดี๋ยวเรามาจัดจานกันดีกว่านี่ข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนน่ากินมากโอเคค่ะทุกคนยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายไปกินข้าวก่อนแล้วบ๊ายบาย